The Gift of Influence เราทุกคนล้วนมีอิทธิพลกับคนรอบตัวกว่าที่เราคิดในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันผมจะมีคำถามหนึ่งส่งต่อให้กับเลิร์นเนอร์ทุกท่านในวันสุดท้ายของชีวิตในงานศพของท่านในช่วงของการไว้อาลัยท่านอยากให้ผู้คนไว้อาลัยตัวตนของท่านว่าอย่างไรผมอยากให้ทุกท่านตอบคำถามนี้ก่อนที่จะไปเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับและที่สำคัญก็คือทุกช่วงเวลาของชีวิตเราล้วนเป็นอิทธิพลต่อผู้อื่นกว่าที่เราคิดในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้แก่นของความหมายชีวิตผ่านหนังสือ The Gift of Influence ครับ You are listening to The Library Podcast. วันดีๆเริ่มต้นที่นี่ House 64 ผ้าปู800เส้นได้นุ่มลื่นเย็นสบายทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิวส้นเท้าแตกแค่ไหนผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64 ผ้าปูที่นอน800เส้นได้เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่ม The Gift of Influence เราทุกคนคือแรงดลใจครับผมกล้าบอกเลยว่านี่จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ความสำคัญและสิ่งที่ผมรู้สึกลึกซึ้งได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือเราทุกคนมีอิทธิพลกับคนรอบตัวตลอดเวลาครับหนังสือเล่มนี้เขาได้เขียนไว้ว่าคือศิลปะแห่งการพลิกปฏิสัมพันธ์ธรรมดาในแต่ละวันให้กลายเป็นอิทธิพลบวกที่ผนึกแน่นยาวนานในใจของคนครับเป็นอีกคำหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเพราะว่าที่แรกที่เราจะไปหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วคือใจคนครับสิ่งที่ผมอาจจะบอกได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือความมีอิทธิพลเป็นสิ่งที่สำคัญเราทุกคนล้วนแล้วอยากจะมีอิทธิพลที่ดีกับผู้อื่นครับหากทุกท่านยังจำประโยคอันคลาสสิกของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ได้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรแต่ถ้าหากคุณสามารถสร้างอิทธิพลทางบวกให้กับผู้อื่นได้ท่านคือผู้นำครับเรื่องของผู้นำคือเรื่องของอิทธิพลไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนี่คือประโยคอันคลาสสิกที่ผมจำได้แม่นจากหนังสือความเป็นผู้นำของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์และหนังสือเล่มนี้จะมาพูดถึงอิทธิพลนั้นครับหนังสือเล่มนี้ครับเราทุกคนคือแรงดลใจจากคุณทอมมี่สปอร์ติงครับขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ด้วยที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาอาจจะเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับปีนี้เลยและผมจะส่งต่อของขวัญนี้ให้กับทุกท่านครับก่อนอื่นครับหากเราพูดถึงเรื่องอิทธิพลเราจะต้องมาเข้าใจคำนี้ก่อนหากผมพูดคำว่าอิทธิพลก็อาจจะมีหลายท่านมองว่าคำว่าอิทธิพลเป็นคำในแง่ลบผมเองก็รู้สึกแบบนั้นครับพูดตรงๆแต่จริงๆแล้วคำว่าอิทธิพลมันมีความหมายมากกว่านั้นคำว่าอิทธิพลจะสามารถใช้ไปในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้หากใครก็ตามใช้อิทธิพลของตัวเองไปในทางที่ดีคนคนนั้นจะกลายเป็นผู้นำเขาจะกลายเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแต่ถ้าใครก็ตามใช้อิทธิพลไปในทางลบใช้อำนาจที่ตัวเองมีไปในทางที่ส่งผลเสียกับผู้อื่นอีกไม่นานอิทธิพลนั้นก็จะทำร้ายตัวเขาเองฉะนั้นครับอิทธิพลเป็นอีกคำหนึ่งที่ทรงพลังมากและทุกท่านควรใช้พลังนี้ให้ดีครับหรือแม้แต่ตัวเราเองตัวเราก็มีอิทธิพลกับตัวเราครับความคิดความเชื่อคำพูดการกระทำเรามีอิทธิพลต่อตัวเราเองทีนี้ผมจะถามคำถามง่ายๆเลยท่านอยากมีอิทธิพลที่ดีหรือไม่ดีครับผมเชื่อว่าเกือบ 100% ตอบว่าเราทุกคนอยากมีอิทธิพลที่ดีครับอิทธิพลของตัวท่านใหญ่โตยิ่งกว่าที่ท่านคิดมากมายหนังสือเล่มนี้แหละครับจะมาช่วยขยายความคำนั้นและจะพาทุกท่านสร้างอิทธิพลที่ดีให้กับตัวเองนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นมาสเตอร์พีซสำหรับปีนี้ก็ว่าได้ครับเอาละครับและเราจะมาเข้าเนื้อหากับหนังสือ The Gift of Influence กันและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้หากท่านอยากจะมีอิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นและโลกใบนี้ทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับและผมยืนยันได้เลยว่าเหตุผลที่ผมรับหนังสือเล่มนี้เข้ามาเพราะหนังสือเล่มนี้คือ Masterpiece สำหรับปีนี้ครับเอาละครับเรามาเข้าเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้กันจากคุณทอมมี่สปอร์ติงหากทุกท่านยังจำงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับที่เขาได้ติดตามกลุ่มทดลองและลูกหลานของกลุ่มทดลองนานถึง80 ปีครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกจุดประสงค์ของการทำงานวิจัยนี้ก็คือเขาอยากจะรู้ว่าภายใน1ชั่วอายุคนปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้คนเหล่านั้นมีความสุขมากที่สุดจนถึงกระทั่งช่วงบั้นปลายชีวิตครับสิ่งที่
เห็นได้ชัดเลยก็คือสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีได้ในทุกๆด้านกุญแจนั้นคืออะไรรู้ไหมครับกุญแจนั้นคือสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับคนรอบตัวครับผมอาจจะบอกได้ว่าสิ่งที่จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขไปจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตตั้งแต่วินาทีนี้คือคนรอบตัวของท่านครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือลูกของท่านนั่นจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่จะส่งต่อความสุขไปจนถึงบั้นปลายชีวิตนั่นเองฉะนั้นแหละครับทุกการกระทำทุกคำพูดและการแสดงออกของเราล้วนส่งอิทธิพลต่อความสัมพันธ์เสมอไม่ว่าท่านจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามและมันย่อมหมายความว่าสิ่งที่เราปฏิบัติต่อกันสิ่งที่เรามีการสื่อสารหรือแลกเปลี่ยนกันมันจะมีอิทธิพลต่อคุณภาพชีวิตของท่านด้วยครับทีนี้ผมก็จะถามคำถามอีกครั้งหนึ่งท่านอยากให้คุณภาพชีวิตของตัวเองดีหรือแย่ครับแน่นอนดีแน่นอนทุกคนต้องตอบว่าดีแน่นอนฉะนั้นสิ่งนี้มองข้ามไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ดีอิทธิพลด้านบวกที่ส่งต่อให้กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าส่วนแรกที่คุณทอมมี่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดถึงคืออะไรผมอยากให้ทุกท่านหลับตาครับไม่ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังจะทำอะไรอยู่ผมอยากให้ทุกท่านหยุดทำครับแล้วลองใช้ช่วงวินาทีนี้โฟกัสกับตัวเองให้มากที่สุดลองนึกภาพตามนี้ครับหลายปีต่อจากนี้หลังจากที่ท่านอำลาโลกไปท่ามกลางคนผู้เป็นที่รักท่านจะล่วงเข้าสู่สภาวะก้ำกึ่งระหว่างความเป็นกับความตายท่านยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรกแต่หลังจากที่ท่านอำลาโลกนี้ไปแล้วท่านหายเข้าไปในสนามกีฬาแห่งหนึ่งสนามกีฬาแห่งนั้นมีขนาดใหญ่รอบๆสนามกีฬาแห่งนั้นก็จะมีที่นั่งมีโพเดียมและท่านก็เริ่มสังเกตเข้าไปให้ลึกมากขึ้นมีคนที่นั่งอยู่บนโพเดียมเป็น 80,000 คนเลยครับ 80,000 คนคนนั้นคือคนที่ท่านคุ้นเคยคนเหล่านั้นกำลังส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจท่านที่ท่านกำลังจะเข้าสู่ช่วงชีวิตใหม่หลังจากการอำลาโลกนี้ไปผมอาจจะบอกได้ว่าในสนามนั้นมีคนนั่งเต็มความจุราว 80,000 คนคนเหล่านั้นไม่ได้มาชมกีฬาอะไรเลยครับคนเหล่านั้นไม่ได้มาดูมหรสพอะไรเลยคนทั้งหมดที่มาที่นั่นเขามาเพื่อบอกลาคุณครับแสดงว่าทุกๆคนที่อยู่ในสนามกีฬาแห่งนั้นคือคนที่ท่านรู้จักหรือเคยพบเจอทีนี้คำถามที่มันสำคัญก็คือหลังจากที่ท่านเจอคนที่คุ้นเคยเหล่านั้นแล้วคนที่ท่านเคยพบเจอคนที่ท่านเคยทำธุระด้วยโดยแทบจะไม่ได้นึกถึงใครต่อใครที่ท่านจำชื่อไม่ได้แต่ท่านจำได้แม่นว่าเคยปฏิบัติหรือส่งอิทธิพลต่อพวกเขาอย่างไร 80,000 คนในสนามกีฬานั้นจะกระทืบเท้าตบมือหรือร้องเรียกชื่อเพื่อขอบคุณที่คุณส่งอิทธิพลบวกต่อชีวิตของพวกเขาหรือว่าจะเงียบเฉยหรือถ้ามันเลวร้ายกว่านั้นเขาโห่ไล่สาปแช่งคุณครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณทอมมี่อยากให้ทุกท่านลองคิดตามเพราะที่แรกที่เราจะไปอยู่คือใจคนครับเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราเลือกได้ว่าในวันนั้นวันที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วเราอยากให้คนในสนามกีฬานั้นพูดกับเราอย่างไรส่งเสียงเชียร์หรือส่งเสียงสาปแช่งผมเชื่อว่าทุกท่านอยากให้ทุกคนส่งเสียงเชียร์ทุกท่านอยากให้ทุกคนรู้สึกดีที่เคยได้พบเจอท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิตคำถามนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะเมื่อชีวิตเราจบสิ้นทุกอย่างแล้วสิ่งที่เราเคยปรารถนาความฝันทั้งหมดอาจจะไม่ได้มีความสำคัญเลยก็ได้แต่ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่ท่านเคยส่งต่อให้กับผู้อื่นสิ่งเหล่านั้นจะตาตึงไปกับชีวิตคนจนไปถึงชั่วลูกหลานครับพอฟังมาถึงนี้ทุกท่านก็สงสัยทำไมจะต้องเป็น 80,000 คนคุณทอมมี่เขาบอกไว้อย่างนี้ครับมีงานวิจัยมางานหนึ่งเมื่อไม่นานนี้พบมาว่าคนทั่วไปจะส่งอิทธิพลต่อผู้คน 80,000 คนในชีวิตของตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ตามฉะนั้นครับเรามีอิทธิพลต่อคน 80,000 คนในชีวิตของเราถ้าใช้อายุขัยเฉลี่ย78 ปีหาร 80,000 จะได้เท่ากับปีละ 1,025 หรือวันละ 2.8 คนทุกๆวันจะมีคน 2-3 คนเข้าไปยังสนามกีฬาของคุณเตรียมเชียร์คุณหรือโห่ไล่คุณออกจากสนามหรือนั่งนึกไม่เลิกว่าคุณคือใครฉะนั้นครับคุณเลือกได้ครับทุกท่านเลือกได้ว่าจะส่งอิทธิพลด้านดีหรือด้านร้ายง่ายๆแค่นั้นเลย 80,000 คนในสนามนั้นผมอยากให้คนเหล่านั้นส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจและซาบซึ้งที่เคยได้เจอท่านในชีวิตหลังจากนี้ครับผมจะเปลี่ยนให้ทุกๆคนที่อยู่ในสนามกีฬานั้นส่งเสียงเชียร์คุณผู้ฟังทุกท่านเลยด้วยหนังสือเล่มนี้ผมหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆครับเรามาดูตรงนี้กันครับเล่มนี้เขาให้ความสำคัญของคำว่าอิทธิพลครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาสากลก็ influencer ตรงนี้ผมจะอธิบายก่อนคำว่า influencer ไม่ใช่
ดาว TikTok ไม่ใช่ดาว YouTube ไม่ใช่คนที่ทำคอนเทนต์นะครับคนเหล่านั้นเราจะเรียกกันว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์แต่คำว่าอินฟลูเอนเซอร์คือคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจหรืออิทธิพลให้กับผู้อื่นได้ฉะนั้นครับไม่สำคัญเลยว่าคนคนนั้นทำงานหรือมีตำแหน่งอะไรไม่สำคัญเลยนี่คือความลึกซึ้งของคำว่าอิทธิพลครับเขาบอกว่าการมีผลกระทบต่อนิสัยหรือพฤติกรรมของผู้อื่นนี่แหละครับคืออิทธิพลคุณเคยคิดหรือเปล่าว่า80,000 คนในสนามนั้นจะจดจำได้ว่าคุณชักจูงเขาให้คิดคล้อยตามได้อย่างไรคุณจะจำไม่ได้แต่คนพวกนั้นจะส่งเสียงขอบคุณเพราะคุณได้ช่วยให้พวกเขาเป็นพ่อแม่คู่ชีวิตพี่น้องหรือผู้บริหารและผู้นำที่ดีขึ้นคนเหล่านั้นในสนามจะจดจำว่าคุณเคยสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นได้อย่างไรคนเหล่านั้นจะจดจำห่วงยามที่คุณให้ความรักและทำเพื่อพวกเขาคนเหล่านั้นจะตะโกนขอบคุณเพราะคุณทุ่มเทเพื่อพวกเขาอย่างจริงใจเขาเข้าใจตรงนี้อย่างลึกซึ้งครับสำหรับผู้เขียนคนเหล่านี้มาเชียร์ไม่ใช่เพราะว่าคุณเคยได้อะไรจากพวกเขาแต่เป็นเพราะว่าคุณเคยให้อะไรจากพวกเขามากกว่านี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญสุดท้ายแล้วเรื่องของอิทธิพลกับเรื่องของความเป็นผู้นำเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลามรดกที่สำคัญที่สุดของคนเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมก็คือคนคนนั้นจะเป็นคนที่ส่งต่ออิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นหากท่านสามารถสร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้ผู้อื่นดูท่านเป็นตัวอย่างในการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ท่านคือผู้นำนั่นแหละครับอิทธิพลในด้านบวกหรือแม้แต่หากเราไปรับฟังผู้อื่นเราลองไปถามผู้อื่นดูว่าวันนี้สบายดีหรือเปล่างานที่เขาทำเป็นอย่างไรบ้างอีกฝ่ายก็จะรู้สึกดีอีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่ามีคนคอยเข้าใจเท่านี้แหละครับอิทธิพลบวกเกิดจากสิ่งเล็กๆที่ท่านได้ทำให้กับผู้อื่นฉะนั้นครับจงเป็นผู้สร้างอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นในโลกนี้มีคนที่มีอิทธิพลด้านบวกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น CEO โค้ชประธานบริษัทหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานลูกๆของท่านก็เป็นได้นะครับเขาบอกว่าคนที่มีอิทธิพลด้านบวกครับคนเหล่านี้จะชอบใช้ชีวิตแบบเงียบๆไม่โอ้อวดเขาจะสร้างความสัมพันธ์อันจริงแท้และเป็น giver เป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนพวกเขาจะถามตัวเองอยู่ตลอดว่าวันนี้เราจะทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้อย่างไรบ้างฉะนั้นครับผมอยากให้ทุกท่านลองถามตัวเองในวันนี้ท่านจะสามารถส่งต่ออิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นได้อย่างไรบ้างท่านสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ครับหากมีคนใกล้ชิดหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่รอบตัวท่านท่านได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเขามากพอแล้วหรือยังท่านจำเรื่องราวสำคัญของคนคนนั้นได้มากขนาดไหนหากเราใส่ใจผู้อื่นหากเราเป็นผู้ฟังที่แท้จริงอิทธิพลด้านบวกอยู่ในตัวท่านแหละครับท้ายที่สุดนี้ครับคน 80,000 คนซึ่งพบเจอตลอดชั่วชีวิตของท่านพวกเขาจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับอิทธิพลด้านบวกหรือด้านลบที่คุณส่งให้คุณเลือกฉะนั้นผมจะถามคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอยากจะส่งต่ออิทธิพลที่ดีหรือไม่ดีครับเอาละครับทีนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนสำคัญกันในช่วงก่อนหน้านี้ผมก็อธิบายไปค่อนข้างยาวนะครับว่าอิทธิพลที่แท้จริงคืออะไรและท่านอยากให้คนในสนามกีฬานั้นเป็นคนแบบไหนพูดจาถึงท่านแบบไหนอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากผมเลยจะต้องส่งต่อให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจก่อนทีนี้เรามาดูเรื่องของผู้ทรงอิทธิพลครับส่วนที่1 lead ครับ L-E-A-D คำว่า lead ในที่นี้อาจจะเรียกว่าผู้นำก็ได้อาจจะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลก็ได้ครับเรามาดูตรงนี้กันคำว่า lead ในที่นี้ครับเราจะมาแบ่งแยกทีละตัวเลยคำว่า L มาจากคำว่า lift หรือเชิดชูเราจะมาดูกันที่ L ตัวแรกก่อน lift เชิดชูครับจะเป็นเรื่องเล่าของครูคนหนึ่งเขาชื่อว่าครูลินครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกินใจคุณทอมมี่เขาบอกว่าในโรงเรียนแห่งหนึ่งครับมีครูคนหนึ่งที่ชื่อว่าครูลินในตอนนั้นครูลินเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ซึ่งแน่นอนเป็นวิชาที่ใครหลายๆคนรู้สึกว่ามันยากผมเองก็รู้สึกแบบนั้นในตอนนั้นครับเป็นช่วงที่ห้องเรียนหรือโรงเรียนใกล้จะเข้าช่วงปิดเทอมพอดีทุกท่านลองคิดภาพตามนะครับในช่วงใกล้จะปิดเทอมครับหากเราเป็นนักเรียนเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากเรียนและอยากจะรีบหยุดไปเที่ยวคุณครูหากมาสอนวิชาอะไรยากๆมันจะไม่เข้าหัวเราจะไม่อยากฟังเลยทีนี้ครูลินเห็นแบบนั้นครับวันศุกร์ในวันนั้นอากาศอบอุ่นสดใสในเดือนมีนาคมปี 1912 ครูลินวัย 30 ปีเดินเข้าห้องสอนคณิตศาสตร์นักเรียนเกรด 8 ครับประมาณม.2 นั่นเองเป็นคาบเรียนสุดท้ายของวันนั้นก่อนจะเริ่มหยุดยาวที่นี้ครับครูลินเห็นนักเรียนชาย2 คนเล่นมวยปล้ำกันอยู่นักเรียนหญิง3 คนที่นั่งแถว3ส่งกระดาษโน้ตให้กันตรงมุมห้องเห็นเด็กหญิงเบตตี้คอยซับในตาที่บวมแดงเพราะว่าพ่อแม่เขาทะเลาะกันครับครูลินเห็นนักเรียนในห้องแล้วรับรู้ได้เลยว่าถ้าเขาสอนทฤษฎีพีทาโกรัสในตอนนั้นไม่มีทางเข้าหัวนักเรียนแน่ๆสิ่งที่เขาทำคือสิ่งนี้ครับ
ครูลินครับบอกให้เด็กชายที่อยู่หลังห้องเลิกเล่นมวยปั้มก่อนครับและก็สั่งให้ผู้หญิงเลิกส่งกระดาษโน้ตหลังจากนั้นครูลินหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งในแฟ้มห่วงขึ้นให้ลูกศิษย์ทั้งห้องดูคือแผ่นแฟ้มที่จะทำการเรียนการสอนนั่นเองครูลินก็บอกว่านักเรียนเห็นกระดาษแผ่นนี้หรือเปล่านี่คือแผนการสอนของครูวันนี้นักเรียนเห็นกระดาษดังนั้นก็ไม่ได้สนใจครับมองในตาลอยๆแต่หลังจากนั้นครับคุณครูยิ้มอ่อนพร้อมฉีกแผนการสอนทิ้งลงถังขยะนักเรียนปรบมือลั่นเลยครับเพราะรู้ว่าวันนี้ไม่ต้องเรียนแล้วเพราะถึงเรียนก็ไม่มีอารมณ์เรียนครูลินเข้าใจเด็กครับครูลินรู้ว่าวันนี้สอนไปก็ไม่จำครูลินควรจะสอนในสิ่งที่มันมีความหมายกับเด็กๆดีกว่าเรามาดูกันว่าหลังจากนั้นครูลินทำอะไรครับครูลินว่าต่อไปครับเขาให้นักเรียนหยิบกระดาษกับดินสอออกมาแล้วก็ให้เขียนชื่อเพื่อนร่วมห้องแต่ละคนเลยทีนี้เขาก็จะให้เวียนส่งกระดาษโน้ตครับแล้วก็เขียนให้ฟีดแบ็กว่ามีความคิดเห็นหรือรู้สึกกับเพื่อนคนนี้อย่างไรครับผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ทำแบบฝึกหัดนี้ตอนเรียนแนะแนวที่จะมีชื่อเพื่อนๆอยู่มุมซ้ายพอกระดาษวนมาที่เราอันนี้เป็นชื่อเพื่อนคนนี้เราก็ให้ฟีดแบ็กไปเลยเราก็เขียนไปเลยว่ามีความในใจอะไรอยากจะบอกเพื่อนคนนี้บ้างนักเรียนต่างสนุกที่ได้ทำครับหลังจากนั้นครับเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วครูก็ให้นักเรียนรวบรวมกระดาษมาที่ครูหลังจากนั้นก็เข้าช่วงปิดเทอมครับสิ่งที่คุณครูลินทำก็คือเขาเอาความคิดเห็นหรือสิ่งที่อยู่ในใจของเด็กนักเรียนมาไล่เรียงตามรายชื่อเลยครับเช่นสมมุติผมได้ชื่อนาย A มาเพื่อนในห้องพูดถึงนาย A ว่าอย่างไรครูลินคัดลอกกระดาษนี้ทุกคนครับซึ่งแน่นอนจำนวนกระดาษจะเยอะมากเพราะครูลินจะต้องมาไล่เขียนทีละคนเลยเขาบอกไว้ว่ารวมแล้วเท่ากับต้องจัดแยกบันทึกข้อความย่อยถึง 1,260 ชิ้นเขาต้องใช้เวลาทำตลอดสัปดาห์ทีนี้เมื่อเปิดเทอมครับทุกคนก็ได้รับกระดาษกลับคืนไปนี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ครูลินเคยได้ฝากไว้ให้กับเด็กๆหลังจากนั้นหลายปีผ่านไปครับเมื่อถึงช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 ในตอนนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาสงครามเวียดนามกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นครับในตอนนั้นครับมีนักเรียนคนหนึ่งของคุณครูลินจะต้องออกไปรบแล้วก็เสียชีวิตนั่นเองเด็กคนนั้นก็คือเด็กที่เคยเล่นมวยปล้ำตอนที่คุณครูลินเข้ามาในห้องเรียนในวันศุกร์ในปี 1962 ในตอนนั้นครับครูลินจำเด็กคนนั้นได้อย่างดีก็รู้สึกเสียใจก็เลยขอที่จะไปงานศพตอนนั้นครูลินก็ไปงานศพครับยืนอยู่หน้าโบสถ์เธอดูรูปถ่ายครับเด็กคนนั้นชื่อว่ามาร์คเธอคิดถึงเด็กนักเรียนคนนั้นที่เคยเล่นมวยปล้ำกับเพื่อนในห้องแต่หลังจากนั้นครับคุณพ่อของมาร์คเดินเข้ามาหาครูลินพ่อของมาร์คบอกว่ามากับผมสิครับผมอยากให้ครูดูอะไรสักอย่างหลังจากนั้นคุณพ่อของมาร์คก็เลยเอากระดาษแผ่นหนึ่งให้ทุกท่านลองถ่ายดูครับว่ากระดาษแผ่นนั้นคืออะไรกระดาษแผ่นนั้นก็คือกระดาษที่คุณครูลินเคยใช้เวลาทั้งสัปดาห์นั่งเขียนว่าเพื่อนๆในห้องมีความในใจกับมาร์คว่าอย่างไรบ้างแล้วเพื่อนๆคนอื่นๆที่มางานศพก็เดินเข้ามาหาครูลินแล้วก็บอกว่าทุกคนเก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้อยู่ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นอิทธิพลที่ติดตึงไปจนถึงชั่วอายุคนเลยก็ว่าได้สิ่งที่คุณครูลินทำในตอนนั้นเขาสังเกตว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไรเขาสังเกตว่าเด็กๆอยากจะได้อะไรและสิ่งที่เขาทำกลับกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในใจและเป็นอิทธิพลด้านบวกที่ติดตึงจิตใจของเด็กเหล่านั้นครับนี่คืออิทธิพลด้านบวกที่ตอนผมอ่านแล้วก็รู้สึกลึกซึ้งครับนี่จะเป็นเรื่องราวที่อาจจะยาวที่สุดสำหรับหนังสือเล่มนี้แล้วนี่คือตัว L ครับ lift เชิดชูจงเชิดชูผู้อื่นคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในโลกนี้ล้วนมีจุดดีของตัวเองอยู่เสมอจงเชิดชูพวกเขาจงเข้าใจพวกเขาจงสังเกตสิ่งที่พวกเขาต้องการให้ดีนี่คือคำว่า lift เป็นตัวแรกครับตัว L นั่นเองต่อไปผมจะพาทุกท่านมาที่ตัว E ครับโอบอุ้มคำว่าโอบอุ้มในที่นี้จริงๆแล้วคุณทอมมี่ก็เล่าเรื่องเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะสรุปคำว่าตัว E คือ embrace ครับคนที่มีอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นเขาจะเป็นคนโอบอุ้มทุกคนครับไม่ว่าคนคนนั้นจะดีกว่าหรือด้อยกว่าก็ตามคนคนนั้นจะปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างเท่าเทียมหากทุกท่านสามารถเชิดชูผู้อื่นสามารถโอบอุ้มหรือยอมรับในสิ่งที่คนคนนั้นเป็นในฐานะมนุษย์ครับเราทุกคนจะมีความแตกต่างกันแต่ใครก็ตามที่สามารถยอมรับได้ว่าเราทุกคนมีความแตกต่างกันเราควรยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นแล้วไม่ได้พยายามไปเปลี่ยนแปลงอะไรอีกฝ่ายท่านก็คืออีกคนหนึ่งที่มีอิทธิพลด้านบวกในตัวเองและผู้อื่นต่อไปคือตัว A ครับ L E A D ตัว A ในที่นี้มาจากคำว่า act หรือลงมือทำ
คนที่มีอิทธิพลด้านบวกกับผู้อื่นการกระทำย่อมแสดงออกมาได้ชัดเจนกว่าคำพูดใช่ไหมครับผมเชื่อว่าประโยคนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านเห็นตรงกันคนที่มีอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นจะเป็นผู้กล้าช่วยเหลือผู้อื่นหรือแม้แต่กล้าขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นครับคนที่ไม่กล้าลงมือทำก็จะไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เลยผมจะยกตัวอย่างนะครับหากผมเป็นคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากแต่ผมไม่เคยแม้แต่จะลงมือทำเพราะผมจะลงมือทำผมก็มีข้ออ้างผมก็มีการผัดวันประกันพรุ่งหรือบางทีก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองมันก็จะเป็นไปได้ยากครับที่ผมจะมีแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองมองกลับมาที่ชีวิตประจำวันของตัวเองเมื่อท่านมีความฝันเมื่อท่านมีแรงบันดาลใจท่านลงมือกระทำในสิ่งใดบ้างเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจนั้นให้มันเป็นจริงและเมื่อมันเป็นจริงมันจะส่งต่ออิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นได้อย่างไรลองทบทวนดูครับนี่คือตัว A ส่วนตัวสุดท้ายของคำว่า lead คือตัว D ครับ devote อุทิศตนคนที่จะเป็นคนที่ส่งต่ออิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นได้เขาจะต้องเป็น giver หรือ taker ครับเป็น giver ใช่ไหมครับคนที่เป็น giver เขาก็จะมีความอุทิศตนอยู่แล้วเขาจะให้บางสิ่งกับผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนผมจะยกตัวอย่างเรื่องของผู้นำ5ระดับผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือผู้นำที่สร้างผู้นำครับเขาจะเป็นคนที่สร้างอีกคนหนึ่งที่มีศักยภาพเหนือกว่าตัวเขาเองเขาจะยอมให้คนรอบข้างของเขามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จนั่นแหละครับสิ่งเหล่านั้นต้องอุทิศตนครับซึ่งเราจะต้องใช้เวลากระทำสูงมากการที่จะสร้างสังคมหรือจะสร้างคนให้เก่งขึ้นมาเราจะต้องใช้ทรัพยากรใช้ใจใช้ความสม่ำเสมอแต่คนที่จะเป็น the influence เขาจะทำสิ่งนี้ครับ devote อุทิศตนนั่นเองทีนี้ผมได้อธิบายให้ทุกท่านฟังแล้วว่าคำว่า lead ในที่นี้มีอะไรบ้างต่อไปเราจะมาดูอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือตัว I ทั้ง3ครับคำว่า influencer เริ่มตัวแรกก็คือตัว I ใช่ไหมครับคุณทอมมี่เขาบอกว่าจะมีตัว I อยู่3ตัวเราจะมาเริ่มที่ตัว I ตัวแรกกัน I ตัวแรกของการเป็น influence หรือผู้มีอิทธิพลที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้อื่นก็คือ interest ครับใส่ใจหรือสนใจในผู้อื่นผมอาจจะบอกได้ว่าเราไม่มีทางสร้างอิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นได้เลยถ้าเราไม่ใส่ใจพวกเขานี่คือความจริงครับสมมตินะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งท่านที่ฟังผมอยู่วันหนึ่งท่านจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้นำของคนถ้าท่านไม่ใส่ใจคนที่ตามท่านหรือคนรอบตัวของท่านความสำเร็จจะหายไปเลยครับเพราะจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือหรือคอยซัพพอร์ตท่านเลยฉะนั้นจงใส่ใจผู้อื่นเรามาดูส่วนแรกกันผมอยากให้ทุกท่านลองนึกถึงความสัมพันธ์รอบตัวในชีวิตประจำวันทุกท่านใส่ใจคนรอบตัวมากขนาดไหนครับทุกท่านอาจจะลองถามคำถามนี้กับคนใกล้ตัวเลยก็ได้ว่าบางครั้งเรามองข้ามความสนใจหรือบางทีเราทำตัวเป็นไม่สนใจคนเหล่านั้นหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มีราคาที่ต้องจ่ายครับโดยเฉพาะในระยะยาวกฎข้อนี้ครับจงใส่ใจอันนี้ต่อไปจะเป็นวิธีที่คุณทอมมี่ใช้ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นวิธีที่เวิร์กมากๆหากเราอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามแน่นอนเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นสิ่งแรกที่ท่านจะต้องฝึกเลยก็คือเป็นผู้ฟังครับมนุษย์จะมี2หูและมีปากเดียวขนาดเรามี2หูแต่เรายังอยากเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องพูดอยู่เลยการเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นคนที่หาได้ยากครับและคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่มีอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นเสมอครับกฎข้อแรกเลยและเป็นกฎเหล็กสำหรับคุณทอมมี่ก็คือเขาจะใช้ประโยคนี้เวลาเขาจะพูดคุยกับใครก็ตามเขาจะบอกว่าไหนเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังบ้างสิเท่านี้ครับซึ่งเขาได้เล่าประสบการณ์หนึ่งก็คือเขาเคยไปบรรยายที่เมืองชิคาโกครับตอนนั้นเขาเจอผู้บริหารธนาคารผู้หญิงท่านหนึ่งตอนนั้นก็มีการทักทายตามภาษาครับแล้วคุณทอมมี่ก็เลยส่งคำถามไปว่าคุณเจนไหนเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังบ้างสิหลังจากนั้นปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือผู้หญิงคนนั้นครับที่เป็นผู้บริหารงุนงงเล็กน้อยแล้วก็ยิ้มหลังจากนั้นทั้งสองคนได้คุยกันอย่างจริงใจครับแล้วพอได้คุยกันไปสักพักครับคุณเจนก็เริ่มเล่าแล้วว่าเขาเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับลูกของเขาชื่อลินซี่ครับเขาต้องพาลินซี่เนี่ยไปผ่าตัดลูกของเขามีอาการหัวใจผิดปกติร้ายแรงหลายอย่างตั้งแต่เกิดทุกท่านลองมองดูตรงนี้ครับในตอนที่คุณทอมมี่ลองถามคุณลินว่ามีเรื่องอะไรเล่าให้ผมฟังบ้างผมเองก็อยากรู้คุณเจนก็เลยเล่าว่าตัวเธอเนี่ยมีประสบการณ์อะไรบ้างมาอยู่ทำงานในธนาคารนี้ได้อย่างไรแต่เมื่อคุณทอมมี่ใช้คำถามต่อคุณเจนคุณมีลูกไหนเล่าเรื่องลูกของคุณให้ผมฟังหน่อยหลังจากนั้นทั้งสองก็สนิทสนมกันอย่างง่ายดายครับและเมื่ออีกคนได้รับคำถามที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายใส่ใจเขาจะเริ่มพูดความจริงออกมาเขาจะเริ่มพูดในสิ่งที่เขาจะไม่พูดกับคนทั่วไป
นั่นหมายความว่ายิ่งเราสนใจหรือตั้งคำถามกับผู้อื่นตั้งคำถามเพื่อที่จะเข้าใจอีกฝ่ายคุณจะได้รับสิ่งที่เรียกว่า trust ครับหรือความเชื่อใจนี่คือสิ่งที่เราต้องการทุกความสัมพันธ์โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมเราต้องการความเชื่อใจจากผู้อื่นจงเป็นคนที่ใส่ใจผู้อื่นครับอาจจะบอกได้ง่ายๆเลยทุกๆครั้งที่ทุกท่านไปมีปฏิสัมพันธ์หรือพูดคุยกับใครลองถามเขาดูครับลองเล่าเรื่องอะไรให้ผมฟังหน่อยสิคุณมาทำงานที่นี่ได้อย่างไรงานที่นี่มีความหนักขนาดไหนความฝันของคุณคืออะไรไหนเล่าความฝันให้ผมฟังบ้างสินี่จะเป็นประโยคเปิดตัวหรือจะเป็นประโยคที่สร้างความเชื่อใจระหว่างความสัมพันธ์ได้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับทุกท่านลองเล่าเรื่องของท่านให้ผมฟังบ้างสิครับเรามาดูกันว่าเหตุผลที่คุณทอมมี่ใช้กฎนี้เป็นกฎเหล็กเหตุผลจริงๆคืออะไรเขาบอกว่ากฎง่ายๆของเขาก็คือทุกใบหน้ามีชื่อทุกชื่อมีเรื่องราวทุกๆคนที่ท่านเห็นไม่ว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนเดินผ่านตามถนนทุกคนมีเรื่องราวเป็นของตัวเองครับผมชอบประโยคนึงที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาเขียนไว้ในหนังสือคนหนึ่งคนเปรียบเสมือนประเทศหนึ่งประเทศครับการที่เราค้นพบคนหนึ่งคนนั่นไม่ต่างจากการค้นพบประเทศใหม่เลยคนหนึ่งคนมีความสลับซับซ้อนมีเรื่องราวหลายอย่างที่เราไม่รู้ดังนั้นจงดีใจหากท่านได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเพราะนั่นคือประเทศใหม่ที่ท่านได้ค้นพบและต้องค้นหาครับฉะนั้นแล้วจึงเป็นเรื่องที่ดีเสมอหากท่านให้อีกฝ่ายได้เล่าเรื่องของตัวเองทีนี้มีอีกประสบการณ์หนึ่งซึ่งตอนผมอ่านผมรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่คุณทอมมี่ทำผมอยากจะส่งต่อเรื่องนี้ให้กับทุกท่านครับในตอนนั้นครับคุณทอมมี่กับภรรยาของเขาไปที่บาร์แห่งหนึ่งประเด็นก็คือเขาต้องการไปนั่งชมวิวในบาร์แห่งนั้นแต่เผอิญครับโต๊ะเต็มครับเจ้าของร้านชื่อแกรี่ในตอนนั้นก็บอกว่าขออภัยด้วยครับตอนนี้โต๊ะเต็มจริงๆหลังจากนั้นครับคุณทอมมี่ก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรก็ได้ครับผมแค่อยากไปชมพระอาทิตย์ตกคุณแกรี่ครับซึ่งเป็นเจ้าของก็ยินดีพาขึ้นไปชมบนดาดฟ้าสักครู่แต่หลังจากนั้นครับพอทั้งสองได้คุยกันสิ่งที่คุณทอมมี่ทำก็คือคุณแกรี่คุณมาทำงานที่นี่ได้อย่างไรอะไรคือสิ่งที่คุณหลงใหลในการเป็นเจ้าของร้านนี้ไหนเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังหน่อยสิเขาใช้กฎข้อนี้กับความสัมพันธ์ของเขาครับหลังจากนั้นครับคุณแกรี่ซึ่งเป็นเจ้าของร้านดูสดใสขึ้นเขายิ้มให้แล้วก็บอกว่าตัวเขาครับเป็นคนที่รักงานนี้มากมันเป็นงานที่ทำให้เขาเข้มแข็งมากขึ้นและเขาก็รู้อีกว่าคุณแกรี่ครับเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ติดสุราหนักมากเขาเลยเลิกครับและเมื่อเขาเลิกได้สำเร็จเขาเลยมองเห็นว่าการมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ใกล้ๆมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเตือนสติว่าเขามาได้ไกลแค่ไหนและการฟันฝ่าอาการติดแอลกอฮอล์ได้มันก็ยากเย็นเหลือเกินนี่คือสิ่งที่คุณทอมมี่ได้รับจากการถามอีกฝ่ายครับในตอนนั้นตอนผมอ่านผมรู้สึกเลยว่าเขาคุยกันแค่ไม่กี่นาทีแต่รู้สึกราวกับเพิ่งได้ฟังเรื่องราวทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้และสิ่งที่พีคเกิดขึ้นหลังจากนั้นพอคุณทอมมี่กับคุณจิลครับภรรยาของเขาตั้งท่าจะกลับแกรี่ก็บอกว่าเดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่นะครับเขาบอกว่าทางร้านจะเลี้ยงคุณเองผมหาโต๊ะให้พวกคุณนั่งชมวิวได้แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการใส่ใจผู้อื่นครับและสิ่งที่ตามมาอีกก็คือหลังจากที่คุณทอมมี่กับครอบครัวครับกลับบ้านตอนนั้นมีแชมเปญขวดหนึ่งมีพนักงานยื่นแชมเปญขวดนั้นมาให้พร้อมจดหมายโน้ตสั้นๆขอบคุณที่โดนบันดาลใจผมครับโน้ตใบนี้มาจากแกรี่นั่นเองตอนที่ผมอ่านผมรู้สึกได้ถึงความลึกซึ้งของความคิดมนุษย์ความคิดมนุษย์ต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเล่าเรื่องของตัวเองครับมนุษย์จะรู้สึกดีเสมอถ้ามีใครก็ตามใส่ใจหรืออยากรู้เรื่องของเขานั่นจะกลายเป็นอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นโดยที่ท่านแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยครับฉะนั้นผมอาจจะบอกได้ว่าปฏิสัมพันธ์ที่ท่านจะต้องพบเจอหลังจากนี้จะไม่เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าท่านชื่นชอบในประวัติหรือโปรไฟล์ของคนคนนั้นแต่เกิดจากการที่ท่านสนใจใส่ใจซักถามเรื่องราวชีวิตงานอดิเรกและสิ่งที่คนคนนั้นทุ่มใจรักฉะนั้นสิ่งที่คุณทอมมี่ได้เรียนรู้3อย่างกับสิ่งนี้ก็คือ 1. ทุกๆคนมีเรื่องราวครับ 2. ทุกๆคนยินดีเล่าเรื่องของตัวเองถ้าเราถามอย่างจริงใจครับอันนี้เป็นคีย์หลักเลยถ้าเราถามอย่างจริงใจและ 3. เราจะส่งอิทธิพลบวกต่อชีวิตคนอื่นได้และสิ่งนั้นต้องให้เวลาเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องของเขาทีนี้ผมจะเข้าสู่งานวิจัยนะครับจะเป็นส่วนที่เป็นวิชาการเล็กน้อยแต่สนุกแน่นอนเดี๋ยวผมจะเล่าให้สนุกการฝึกนิสัยซักถามตรงนี้หลายท่านจะสงสัยทำไมการถามมันดูเป็นสิ่งที่พิเศษขนาดนั้นเลยหรือเปล่าผมจะนำงานวิจัยมาให้ทุกท่านจริงๆแล้วครับ
เหตุผลที่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบพูดแต่ไม่ชอบฟังเป็นเพราะว่าสมองของเราครับสมองของเราไม่ได้ถนัดทำแบบนั้นครับถ้าพูดง่ายๆในงานวิจัยของห้องปฏิบัติการประสาทวิทยาการรับรู้ทางสังคมของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับนักวิจัยใช้เครื่องสแกน fMRI ครับสแกนสมองของผู้เข้าร่วมการทดลองระหว่างที่เจ้าตัวพูดถึงเรื่องของตัวเองครับผลจากการสแกนสมองก็คือทุกๆครั้งที่มนุษย์หรือคนได้พูดถึงเรื่องของตัวเองสมองที่เชื่อมโยงกับส่วนของรางวัลครับหรือสมองส่วนที่เชื่อมโยงกับฮอร์โมนแห่งความสุขจะหลั่งออกมาครับนั่นหมายความว่าทุกๆครั้งที่ใครก็ตามได้เล่าเรื่องของตัวเองฮอร์โมนแห่งความสุขกำลังหลั่งอยู่ในสมองของเขากำลังมีความสุขนั่นเองครับในวารสารที่เขาตีพิมพ์นะครับใน Journal of Personality เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ชอบใช้เวลาบอกเล่าทัศนะของตัวเองมากกว่าจะใส่ใจผู้อื่นฉะนั้นครับในฐานะที่เราจะเป็นคนที่มีอิทธิพลด้านบวกกับผู้อื่นจงฟังและใส่ใจผู้อื่นครับและท่านจะได้รับรางวัลตอบแทนทีนี้ในบทต่อไปครับจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้การที่เราจะมีอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นเราจะต้องมีสิ่งนี้ครับความเมตตาครับความเมตตาคืออะไรผมเชื่อว่าเราทุกคนเคยได้ยินคำนี้แต่เราอาจจะยังไม่ได้รับรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของคำนี้ผมจะไม่นิยามความหมายตามพจนานุกรมครับแต่ผมจะให้ทุกท่านรู้สึกถึงคำว่าความเมตตาเรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เขียนว่าอย่างไรมีเรื่องหนึ่งครับที่คนทอมมี่เขาได้เขียนลงไปในตอนนั้นการที่เราจะมีอิทธิพลที่ดีด้านบวกให้กับผู้อื่นเราต้องใส่ใจผู้อื่นอยากรู้ว่าคนอื่นสนใจอะไรหรือชอบทำอะไรแต่เพียงเท่านี้ยังไม่พอครับการที่เรารู้ว่าทำไมใครสักคนถึงเจ็บปวดหรือกระทำสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นจะเป็นเรื่องตรงกันข้ามครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าผมถามอีกฝ่ายว่าชอบอะไรสนใจในเรื่องอะไรก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายเป็นคนที่สังคมมองว่าเขาไม่ดีถ้าผมเลือกที่จะไปถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้อะไรคือสิ่งที่โดนบันดาลให้เขาทำแบบนั้นนั่นแหละครับคือความเมตตาคือการที่เรายอมรับคนคนนั้นต่อให้ผู้อื่นจะไม่ยอมรับเขาก็ตามมันคือ embrace นั่นเองครับคุณทอมมี่ได้เล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าเฮลกาครับคุณเฮลกาเขาเคยพูดครั้งหนึ่งว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่าความเมตตาอีกแล้วเธอก็เล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังในตอนนั้นเธอบินไปเพราะว่าคุณพ่อครับป่วยแล้วก็อาการสุดกระทันหันระหว่างคุณเฮลกานั่งเครื่องเธอเฝ้าคิดถึงสารพัดอย่างที่อยากจะพูดกับคุณพ่อของตัวเองหลายความทรงจำหลายประสบการณ์ที่อยากจะขอบคุณท่านเป็นครั้งสุดท้ายแต่ครับพอคุณเฮลกาลงจอดพี่สาวก็โทรมาบอกว่าคุณพ่อครับสิ้นลมไปแล้วหลังจากนั้นคุณเฮลกาก็นั่งตะลึงอยู่บนเครื่องแทบไม่รับรู้สภาพรอบตัวเลยเธอต้องขดตัวนั่งอยู่ริมกำแพงในสนามบินแล้วก็ร้องไห้แบบควบคุมตัวเองไม่อยู่แต่สิ่งที่เธอรู้สึกได้ภายหลังก็คือถึงแม้เธอจะร้องไห้แล้วนั่งขดตัวอยู่ริมกำแพงในสนามบินแต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอเลยนี่อาจจะเป็นเหตุผลครับทำไมความเมตตาคือสิ่งที่หายากและมันมีคุณค่ามากเหลือเกินทีนี้ทุกท่านลองคิดภาพตามนะครับสมมติท่านเดินไปที่สะพานแห่งหนึ่งเห็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ริมสะพานแล้วก็นั่งอยู่ขอบริมสะพานเลยท่านจะมีอยู่2ทางเลือก 1. เดินผ่านไปไม่สนใจ 2. ใส่ใจเขาลองไปถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมเขาดูเศร้าจังท่านจะเลือกทางไหนครับผมเชื่อว่าถ้าเราคิดภาพตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรเราก็อยากที่จะเป็นคนมีเมตตาเราทุกคนอยากจะเป็นคนที่มีอิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นแต่ถ้าหากผมถามอีกประโยคนึงแล้วในชีวิตจริงท่านคิดว่าจะเจอคนแบบไหนมากกว่ากันคนที่เมินเฉยต่อผู้อื่นมีเยอะครับทั้งที่จริงๆแล้วเขาอยากจะดีกับผู้อื่นแท้ๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องลงมือกระทำครับต้องลงมือ act หรือลงมือทำนั่นเองและคุณเฮลกาเขาก็ได้บอกครับจริงๆแล้วในตอนนั้นที่เธอกำลังร้องไห้ไม่มีใครสักคนหยุดแวะถามฉันเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่มีใครสักคนถามว่าจะช่วยอย่างไรไม่มีใครสักคนเดินมาแตะไหล่แล้วก็บอกว่ามีอะไรให้ช่วยบ้างหรือไม่มีเลยสักคนเดียววันนั้นเขาจึงได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมนุษย์ผู้คนต่างต้องการกันและกันมากขนาดไหนวันนั้นแหละครับที่คุณเฮลกาเขาเข้าใจว่าความเมตตาไม่ใช่เรื่องธรรมดาและมันเป็นเรื่องที่มีความหมายเสมอมันอาจจะเป็นแสงเทียนที่อยู่ท่ามกลางความมืดมิดก็ยังได้ฉะนั้นครับ be kind ครับจงเป็นผู้มีความเมตตาต่อผู้อื่นหากทุกท่านยังจำโค้ดของท่านมาร์คัสออเรเลียสได้ Don't act as you will live for 10,000 years
อย่าทำราวกับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตในขณะที่ท่านยังมีอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีจงมีเมตตาต่อผู้อื่นbe kind ครับและผมอาจจะบอกได้ว่าความเมตตาจะทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุดในโลกก็ยังได้ผมจะนำอีกเรื่องราวหนึ่งเพราะนี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์ที่สวยงามที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ครับคืนวันอาทิตย์วันหนึ่งครับตอนนั้นคุณทอมมี่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ไปร้านอาหารกับภรรยาของเขาในระหว่างที่คุณทอมมี่กับครอบครัวกำลังรออาหารครับเท็ดครับลูกชายของคุณทอมมี่ป่วยแต่สิ่งที่เขาเจอก็คือมีบริการคนหนึ่งที่เห็นว่าเท็ดดูไม่ค่อยสบายลูกชายของเขาดูไม่ค่อยสบายนั่นเองบริการคนนั้นเดินมาถามแล้วก็ถามครอบครัวคุณทอมมี่ว่าคุณได้ให้ลูกรับประทานยาแล้วหรือยังตอนนั้นคุณทอมมี่ก็บอกว่ายังเลยครับคือเราไม่มียาบริการคนนั้นก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อที่ร้านขายยาฝั่งตรงข้ามมาให้แกกินเองนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณทอมมี่ตกตะลึงครับบริกรคนนั้นตัดสินใจที่จะเดินไปที่ร้านขายยาเพื่อที่จะซื้อยามาให้ในขณะที่ตอนนั้นคนในร้านนี่มีเพียบเลยครับแต่บริกรเห็นแล้วว่าสุขภาพของลูกชายลูกค้าสำคัญกว่าแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับหลังจากที่บริกรเดินไปที่ร้านขายยาบริกรคนนั้นก็เดินกลับมาแล้วก็บอกว่าขออภัยด้วยค่ะร้านขายยาปิดสิ่งที่เขาทำต่อก็คือแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะให้ผู้จัดการมาช่วยเรื่องนี้นาทีต่อมาครับจากที่บริกรมาดูแลผู้จัดการมาดูแลเลยครับทีนี้เพราะว่าเห็นลูกชายของลูกค้าไม่สบายเขาจึงอยู่เฉยไม่ได้เขาจะต้องหายามาให้กินผู้จัดการคนนั้นก็เลยบอกว่ารออีกสักครู่นะครับเราได้ให้พนักงานของเรานั่งรถแท็กซี่ไปซื้อยามาให้ทุกท่านลองคิดดูครับคนคนนี้มีความเมตตาขนาดไหนผู้จัดการยอมให้ทีมงานนั่งแท็กซี่เพื่อที่จะไปซื้อยาหากดูจากค่าอาหารแล้วค่าแท็กซี่ก็น่าจะกลบกำไรไปแล้วครับคุณทอมมี่เขาเขียนไว้ในหนังสือเลยครับตอนนั้นเขาไม่ได้สั่งอาหารแพงหรือเขาไม่ได้เปิดขวดไวน์ละ500เลยไม่ครับเขาแค่สั่งอาหารธรรมดาแต่สิ่งที่ผู้จัดการทำกลับเป็นสิ่งที่มีความหมายและเขายังจำมาจนถึงทุกวันนี้นี่จะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ลึกซึ้งผมจึงอยากให้ทุกท่านลองคิดตามนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามเมื่อท่านมีเมตตาเมื่อท่านใส่ใจและสังเกตผู้อื่นท่านจะกลายเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ที่สร้างอิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นเสมอและคนในสนามกีฬาของท่านจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับนี่คือไอตัวที่1ครับใส่ใจรับฟังผู้อื่นมีความเมตตาผมจะวางไอตัวแรกไว้ก่อนต่อไปผมจะพาทุกท่านมาที่ไอตัวที่2ครับไอตัวที่2ของ influence ในที่นี้ก็คือ investment ลงทุนครับความสัมพันธ์เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องลงทุนครับสุขภาพก็ต้องลงทุนความมั่งคั่งก็ต้องลงทุนความสัมพันธ์ก็ต้องลงทุนครับเพราะและเป็นสิ่งที่ลงทุนได้ต้องใช้เวลานานด้วยก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลงทุนในความสัมพันธ์ผมจะถามทุกท่านด้วยคำถามนี้ก่อนในวันที่ท่านจากโลกนี้ไปท่านอยากจะทิ้งมรดกอะไรเอาไว้ให้กับผู้คนหลังจากนั้นครับท่านอยากจะให้ผู้คนจดจำท่านแบบไหนมรดกที่ว่าอาจจะไม่ต้องเป็นทรัพย์สินหรือเงินทองเลยความรู้สึกอาจจะมีค่ากว่าทุกทรัพย์สินใดๆในโลกซะอีกแน่นอนครับในโลกนี้มีใครหลายคนตั้งองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหรือบริจาคอาหารให้คนทั้งโลกเห็นคนเหล่านั้นอาจจะทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่เอาไว้หรือไม่ได้ทิ้งอะไรเอาไว้เลยก็ได้ครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับความสัมพันธ์ใกล้ตัวหากท่านได้เปลี่ยนชีวิตของใครบางคนให้มีชีวิตที่ดีมากขึ้นนั่นแหละครับคือมรดกและมันเป็นมรดกที่ล้ำค่ามากด้วยคำถามก็คือท่านพร้อมที่จะทิ้งมรดกเหล่านั้นไว้ให้คนรุ่นหลังหรือไม่ครับฉะนั้นครับเราจะมาเริ่มสร้างมรดกชิ้นนั้นไปด้วยกันส่วนแรกที่คุณทอมมี่เขาบอกก็คือมันเหมือนจะต้องทำอะไรมากมายนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากเท่าที่คุณต้องเริ่มทำจะมีแค่กฎพื้นๆแค่ข้อเดียวครับนั่นก็คือรักษาคำพูดครับรักษาคำพูดของตัวเองทำไมการรักษาคำพูดของตัวเองเกี่ยวข้องกับการลงทุนต่อความสัมพันธ์เรามาดูตรงนี้กันการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตได้หรือการที่จะส่งต่ออิทธิพลได้แน่นอนก็จะต้องมีเรื่องของคำพูดหรือการ communication การสื่อสารนั่นเองสิ่งนี้จะต้องมาเกี่ยวข้องอยู่เสมอฉะนั้นเรื่องของคำพูดคือสิ่งที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์โดยตรงครับทุกท่านลองคิดภาพว่าเคยใช้คำพูดสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนบ้าง
บางทีคำพูดก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่บางทีคำพูดเราก็สร้างความสัมพันธ์ที่แย่ครับถ้าเราใช้คำพูดไม่เป็นเราจะตกเป็นทาสของคำพูดของตัวเองฉะนั้นการรักษาคำพูดการรู้ว่าเวลาไหนควรพูดอะไรคือสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในความสัมพันธ์ผมจะนำประโยคอันคลาสสิกที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือคำพูดครับก่อนที่เราจะพูดเราเป็นนายเขาแต่เมื่อเราพูดไปแล้วหรือถ้าเราให้สัญญาอะไรไปแล้วเราจะกลายเป็นทาสทันทีคำพูดจะกลายเป็นนายเราครับผมจะนำงานวิจัยมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับตามที่นักวิจัยประจำสำนักเศรษฐศาสตร์ครับก็พบว่าเมื่อพนักงานสักคนเห็นว่านายจ้างไม่รักษาคำพูดเช่นสัญญาว่าจะขึ้นเงินเดือนแต่ไม่ขึ้นสัญญาว่าจะเลื่อนตำแหน่งแต่ไม่เลื่อนคนคนนั้นอาจจะเผลอแสดงพฤติกรรมด้านลบต่อคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเช่นส่งอิทธิพลด้านลบต่อเพื่อนร่วมงานหรือผู้รับบริการโดยไม่รู้ตัวพูดง่ายๆได้เลยก็คืออิทธิพลลบจากการผิดสัญญาแค่ครั้งเดียวอาจเป็นพิษเป็นภัยมากจนคนส่งมอบอิทธิพลด้านลบนั้นให้กับผู้อื่นได้ด้วยและมันจะทำให้สภาพการเลวร้ายกว่านั้นครับสมมุตินะครับผมมีทีมงานผมสัญญาว่าผมจะขึ้นเงินเดือนแต่ผมไม่ขึ้นให้เขาจะโกรธผมมากและความโกรธนั้นเขาจะไปลงกับลูกค้าคนอื่นด้วยหรือเพื่อนร่วมงานของเขาด้วยเพียงแค่การผิดคำพูดของผมมันมีราคาที่ต้องจ่ายเยอะกว่าที่ผมคิดเลยเห็นไหมครับนี่คือเหตุผลครับทำไมการรักษาสัญญาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอีกด้านหนึ่งครับเขาบอกว่าการรักษาสัญญาส่งผลอิทธิพลบวกได้ไม่แพ้กันหากทุกท่านเคยสัญญาอะไรกับใครไว้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือใหญ่ขนาดไหนถ้าท่านสามารถรักษาสัญญานั้นได้คนคนนั้นจะรับรู้ได้ถึงแรงบันดาลใจหรืออิทธิพลด้านบวกอย่างไม่น่าเชื่อครับฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยเมื่อคุณรักษาสัญญาคุณไม่เพียงทำสิ่งดีๆให้ใครสักคนเท่านั้นแต่คุณยังทำตามข้อตกลงทางสังคมอันแสดงว่าคุณเป็นคนที่เชื่อถือได้และน่าไว้วางใจครับหากพูดในแวดวงธุรกิจการรักษาคำพูดเป็นอะไรที่สำคัญมากไม่จำเป็นต้องถึงขั้นทำสัญญาเพียงแค่ว่าถ้าผมพูดว่าผมจะทำอะไรผมต้องทำครับเพราะถ้าผมไม่ทำผมมีราคาที่ต้องจ่ายฉะนั้นข้อนี้ผมอยากให้ทุกท่านตระหนักกับชีวิตของตัวเองเลยเวลาที่ท่านรับปากหรือให้สัญญาอะไรกับใครไว้ท่านรักษาคำพูดของตัวเองขนาดไหนจงเป็นนายของคำพูดครับอย่าตกเป็นทาสเด็ดขาดเพราะคำพูดสร้างความสำเร็จมหาศาลแต่ก็สร้างความล้มเหลวมามากมายเช่นกันเขาได้ทิ้งท้ายประโยคนี้ไว้ครับจงจำไว้เถิดว่าถ้อยคำเป็นของมีพลังโปรดใช้อย่างรับผิดชอบต่อไปเรายังอยู่ใน I ตัวที่2อยู่นะครับเป็นเรื่องของการลงทุนแต่ผมจะวางเรื่องของคำพูดไว้ก่อนส่วนที่2ก็คือการส่งอิทธิพลต่อเนื่องครับหากให้ผมแปลง่ายๆเลยก็คือการส่งอิทธิพลที่ดีให้กับผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอนั่นเองทุกท่านยังจำหนังสือ The Power of Bad ได้ไหมครับที่เขาบอกไว้ว่าหากเราทำดีกับใครมาทั้งชีวิตเลยแต่ถ้าเกิดทำไม่ดีครั้งเดียวไอ้ความไม่ดีนั้นมันจะกลายเป็นจุดดำบนผ้าในทันทีหรือหากวันหนึ่งเราไปทำงานมีคนชมเรามา 4-5 คนเลยเราอาจจะรู้สึกดีสักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดมีใครมาด่าเราแค่ครั้งเดียวเราจะลมเสียไปทั้งวันเลยมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบโฟกัสกับเรื่องที่ไม่ดีครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะการวิวัฒนาการฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระวังการส่งอิทธิพลด้านลบให้กับผู้อื่นแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็ต้องระวังครับฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องของการลงทุนการลงทุนในที่นี้จะต้องใส่ใจผู้คนอย่างสม่ำเสมอหากผมเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหมายคนคนนี้คือคนที่ผมอยากให้เขาไปอยู่ในสนามกีฬาในวันที่ผมจากโลกนี้ไปผมจะต้องลงทุนกับเขาอย่างสม่ำเสมอครับผมจะต้องเป็นผู้ฟังเขาผมจะต้องจริงใจหรือเป็นตัวของตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับจะเสแสร้งไม่ได้เลยเพราะถ้าผมเสแสร้งหรือไม่จริงใจอีกไม่นานความไม่จริงใจนั้นก็จะผุดออกมาอยู่ดีฉะนั้นครับสำหรับกฎข้อนี้ครับอะไรบ้างที่ท่านทำต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอในด้านของความสัมพันธ์ใครบ้างที่วางใจในยามที่ท่านอยู่เคียงข้างเขาครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อคุณลงทุนในชีวิตคนอื่นโดยการปรากฏตัวอยู่ข้างเขาทุกครั้งไม่ว่าเมื่อใดก็ตามมรดกที่ท่านทิ้งไว้ย่อมมีค่ามากกว่าเงินทองและทรัพย์สินใดๆในบทต่อไปครับเป็นนางฟ้านักลงทุน Angel Investor นั่นเองตรงนี้ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับผู้นำจะมีอยู่5ระดับหากทุกท่านยังจำหนังสือของคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ได้ผมจะพูดถึงผู้นำระดับที่5ความน่าสนใจหรือจุดเด่นของผู้นำระดับที่5ก็คือเขาจะเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำอีกทีนั่นหมายความว่าผู้นำระดับที่5จะเป็นคนที่ลงทุนกับผู้อื่นครับ
แปลได้แบบนี้เลยฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนที่มีอิทธิพลที่ยอดเยี่ยมกับคนอื่นได้เราต้องลงทุนให้ผู้อื่นมีชีวิตที่ดีมากขึ้นท่านจะต้องทำให้ผู้อื่นค้นพบความสำเร็จค้นพบความหมายของชีวิตด้วยตัวเขาเองนั่นแหละครับท่านจะเป็นผู้นำที่อยู่จุดสูงสุดเลยก็ว่าได้เราจึงเรียกว่า Angel Investor ครับการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนให้ผู้อื่นได้เจอชีวิตที่ยอดเยี่ยมนั่นแหละครับคืออิทธิพลสูงสุดในด้านอิทธิพลที่ดีต่อไปผมจะพาทุกท่านมาที่ส่วนที่3ครับไอตัวที่3ของ Influence นั่นเองอันนี้จะเป็นไอตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับผมใบ้ไว้ก่อนไอตัวนี้มาจากคำว่า intent ครับเจตนาคำว่าเจตนาในที่นี้อาจจะเรียกว่าความตั้งใจก็ได้คำว่า intent ในที่นี้ครับหากไม่มีเจตนาด้านบวกต่อผู้อื่นย่อมไม่มีทางลงทุนในชีวิตคนอื่นได้อย่างแท้จริงสมมุตินะครับผมลงทุนกับความสัมพันธ์ของผมโดยที่ผมแอบหวังผลประโยชน์ตอบแทนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออะไรก็ตามทุกท่านคิดว่าผมเป็นคนจริงใจไหมครับไม่ใช่ไหมครับในระยะยาวอิทธิพลที่เคยส่งต่ออาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายเลยก็ได้เพราะเจตนาจริงๆแล้วผมไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นฉะนั้นครับคำว่าเจตนาหรือ intent เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ฉะนั้นผมจะทวนอีกรอบนะครับไอตัวแรกคือ interest ใส่ใจไอตัวที่2คือ invest และไอตัวที่3คือ intent จงมีเจตนาที่ดีต่อผู้อื่นจงให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจงให้โดยที่ไม่จำเป็นต้องประกาศคุณงามความดีของตัวเองนั่นแหละครับคือผู้มีอิทธิพลอย่างแท้จริงผมชอบประโยคนี้ที่คุณทอมมี่เขาได้เขียนเจตนาเป็นเรื่องของการตั้งคำถามว่า why I have to do this ทำไมฉันถึงต้องทำสิ่งนี้ทำไมคุณจึงเลือกที่จะเป็นผู้นำคนอื่นๆคุณทำเพื่อให้ผู้คนจดจำคุณทำเพื่อชมเชยหรือเพื่อการยอมรับหรือเพื่อเงินหรือเป็นเพราะว่าคุณอยากรับใช้ผู้อื่นและอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จจริงๆฉะนั้นครับไอ2ตัวแรกเป็นเรื่องของการที่คนอื่นได้รับอิทธิพลจากท่านส่วนไอตัวสุดท้ายเป็นเรื่องการคงอิทธิพลนั้นไปตราบนานเท่านานเป็นการสร้างอิทธิพลอย่างยั่งยืนนั่นเองผมชอบประโยคนี้มากครับทุกท่านผู้นำที่ดีจะดลใจให้คนมั่นใจในตัวผู้นำแต่ผู้นำชั้นยอดจะดลใจให้ผู้ตามมั่นใจในตัวเขาเองครับถ้าท่านอยากเป็นผู้นำที่อยู่จุดสูงสุดจงให้คนรอบข้างของท่านเชื่อมั่นในตัวเขาเองนั่นแหละครับคืออิทธิพลที่ยอดเยี่ยมผมจึงชอบหนังสือเล่มนี้ฉะนั้นเรื่องของความสำเร็จจริงๆอาจจะไม่สำคัญเลยว่าคุณเคยสร้างชื่อเสียงหรือสร้างเงินทองไว้มากเท่าไหร่แต่เราอาจจะได้วัดกันว่าคุณได้สร้างผู้นำที่ยอดเยี่ยมไว้เท่าไหร่เมื่อคุณได้จากโลกนี้ไปแล้วผมว่านี่คือความสำเร็จที่แท้จริงครับที่นี่ครับทุกท่านยังจำได้หรือเปล่าครับที่ผมบอกว่าไอตัวที่3เป็นตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับไอตัวแรกคือ interest ไอตัวที่2คือ invest ไอตัวที่3คือ intent หรือเจตนายังมีอีกไออีกตัวหนึ่งครับทุกท่านลองทายดูว่าไอตัวนี้จะแปลความหมายว่าอะไรได้บ้างลองทายดูครับเอาล่ะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับไอตัวสุดท้ายที่ว่านี้ก็คือไอครับตัวท่านนั่นเองหากเราอยากจะเป็นผู้นำผู้อื่นได้ท่านจะต้องนำใครให้ได้ก่อนครับนำตัวเองใช่ไหมครับหากเราอยากจะมีอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นได้เราจะต้องมีอิทธิพลที่ดีต่อตัวเองก่อนฉะนั้นไอตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ครับสำคัญมากเขาได้เขียนเอาไว้ว่าคุณจะรักและส่งอิทธิพลบวกให้ชีวิตคนอื่นไม่ได้เลยจนกว่าจะรักและรู้จักดูแลตัวเองหากทุกท่านยังจำหนังสือ The Self-Aware Leader ของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ที่เขาเขียนไว้เลยว่าถ้าคุณยังนำตัวเองไม่ได้อย่าเพิ่งไปนำคนอื่นหากคุณประสบความสำเร็จในชีวิต private victory ไม่ได้ public victory เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีเสมอครับถ้าเราใส่ใจกับความปรารถนาเอาอกเอาใจฟังผู้อื่นให้เป็นแต่มันก็เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เช่นกันที่ท่านควรจะเพิ่มเวลาใส่ใจกับความต้องการของตัวเองเพื่อที่จะรับใช้คนอื่นได้ดีมากขึ้นขั้นแรกในการยกให้ความต้องการของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญเริ่มจากการมีสำนึกขอบคุณรู้สึกปิติยินดีต่อสิ่งดีๆในชีวิตย้ำอีกครั้งนะครับคนแรกที่ท่านควรจะต้องใส่ใจมากที่สุดคือตัวท่านเองท่านมีความปรารถนาอะไรค่านิยมอะไรที่บ่งบอกตัวตนของท่านได้ชัดเจนมากที่สุดเอาเลยครับผมจะมีอีกส่วนหนึ่งสั้นๆที่ผมอยากจะบอกทุกท่านยังจำสนามกีฬาแห่งนั้นที่เราได้ไปอยู่เมื่อเราจากโลกนี้ไปได้ไหมครับมีความจุ 80,000 คนแต่ถ้าท่านลองสังเกตดูดีๆยังมีที่นั่งว่างอีกเพียบเลยครับเป็น 800,000 คนท่านสามารถส่งอิทธิพลกับผู้อื่นแบบอินฟินิตี้ก็ยังได้ครับ
ในทุกวันนี้เราไม่ได้ถูกจำกัดแค่ 80,000 คนแล้ว เราจะส่งอิทธิพลด้านบวกเป็นล้านคนก็ยังได้ครับอยู่ที่ว่าท่านจะทำหรือไม่และหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าเรามีอิทธิพลด้านบวกให้กับผู้อื่นแนวทางการใช้ชีวิตความหมายและค่านิยมเราอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะมันจะมีความหมายมากขึ้นท่านจะรับรู้ได้ว่าคุณค่าของชีวิตที่แท้จริงคืออะไรนี่คือเหตุผลครับมนุษย์ทุกคนถูกสร้างมาเพื่อเป็น giver ทุกๆครั้งที่เราให้อะไรใครไปเรากลับรู้สึกดีทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราสูญเสียอะไรไปบางอย่างแต่เรารู้สึกดีในขณะเดียวกันถ้าเราไปเอาอะไรมาจากผู้อื่นไปขโมยมาจากผู้อื่นเราได้ของบางอย่างมาก็จริงแต่เรากลับไม่มีความสุขเพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราครับธรรมชาติของเราคือ giver ครับและคนที่เป็น giver เท่านั้นที่จะเป็นคนที่ influence หรือส่งต่อแรงดลใจให้กับผู้อื่นได้ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากหนังสือ The Gift of Influencer นะครับอาจจะยาวนิดนึงเหตุผลเป็นเพราะเป็นหนังสือที่ลึกซึ้งมากจริงๆขอบคุณทางสำนักพิมพ์ที่นำมาแปลแล้วก็นำมาขายส่งต่อให้ผู้คนได้ค้นพบการมีอิทธิพลเป็นอีกความรู้หนึ่งที่ผมชื่นชอบและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ The Gift of Influence ครับทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเป็นอิสระและการมีอิทธิพลด้านบวกต่อผู้อื่นจะทำให้ท่านค้นพบความหมายของชีวิตครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @HAUS64